ผลงานการปลูกแตงกวาค่ะ5 วันเอง5 วันนะคะเขางอกใบจริงขึ้นมาแล้ว2 ใบสุดยอดไปเลยต้นสวยด้วยนะรู้สึกว่าสมบูรณ์เพราะได้น้ำฝนแต่ผักชีนะคะผักชีกับผักบุ้งที่ปลูกใหม่รู้สึกว่าจะไม่ชอบน้ำฝนงอกทุกหลุมแล้วนะแตงกวานะที่ปลูกใหม่นะคะในสวนนะเราชอบปลูกแบบซุกซ่อนสำรวจก่อนว่าขึ้นทุกหลุมไหมน่าจะทุกหลุมนะเท่าที่ดูทุกหลุมเลยนะแต่ว่าจะรอดหรือเปล่า ถ้าฝนตกชุกแบบนี้กลัวต้นเขาเน่าน่าจะได้แหละน่าจะรอดแหละคงจะน่าจะรอดอะค่ะยังไงก็รอดฝีมือเรารอดอยู่แล้วข้างๆแปลงนะก็จะมีดอกไม้ไว้ล่อแมลงเป็นดอกดาวกระจายสีอะไรดีส้มสีเหลืองปนๆกันค่ะก็จะปลูกไปตลอดแนวนู้นเลยเอาไว้ล่อแมลงนะคะเพราะว่าที่นี่แมลงเยอะมากทั้งหนอนทั้งอะไรเต็มไปหมดเราใช้สิ่งนี้ละค่ะผักเราถึงหนอนกินน้อยที่สุด ใช่ไหมปลอบใจตัวเองเขาก็กินละค่ะหนอนนะหนอนเขาก็กินค่ะแต่ว่าเขากินไม่เยอะปลูกใต้ต้นขนุนเลยทีเดียวก็จะยาวไปไม่ใช่แต่ปลูกเฉพาะผักนะคะปลูกดอกไม้ด้วยมันเป็นเคล็ดลับนะเคล็ดไม่ลับดีกว่านะบอกทุกคนแล้วนะว่าสิ่งที่ไม่เป็นทำก็คือปลูกดอกไม้ไว้ล่อแมลงไว้ล่อหนอนผีเสื้อเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยแบ่งเราได้ส่วนหนึ่งค่ะไม่ต้อง100%หรอกเอาแค่50-50ก็พอแล้วเนาะหลายคนบอกว่าก็ยาฆ่าแมลงก็มีทำไมไม่ใช่ก็ใช้แล้วเรากินเองเรารู้สึกยังไงคะเราก็ไม่โอเคถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ค่ะหลายๆคนที่เขาปลูกขายเป็นอาชีพเขาใช้ได้แต่สำหรับของแม่ยายเพนนี่คือเราปลูกทานเองด้วยค่ะเหลือก็ขายเนาะเนี่ยส่วนก็จะประมาณนี้ข้างในนู้นก็จะเป็นค้างแตงกวาเนี่ยก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะตื่นแต่เช้ามาก็มาดูแปลงผักนั่งมาเก็บผักให้ลูกค้าบ้างมาสำรวจบ้างมีนอนกินตรงไหนไหมไหนดูซิอะไรประมาณนี้เนี่ยผักบุ้งเดี๋ยวก็จะวันนี้ก็น่าจะถอนหมดแล้วค่ะเพราะว่ามีออเดอร์แม่ค้าสั่งส่วนใบแมงลักเราตัดไปแล้วให้ดูเห็นแมงลักไหม แล้วปลูกซุกซ่อนเราตัดไปแล้วนะคะก็ได้กิโลกว่าเขาก็สวยอยู่นะเราใช้ตัดเอาตัดแบบให้ต้นมันปุดไปเลยตัดแบบไปเลยตัดแบบนี้เลยต้นก็ยังไม่ได้ตัดก็ดีค่ะเพราะว่าปลูกแบบนี้แมงลักอยู่กับผักบุ้งทำให้ผักบุ้งไม่ค่อยเป็นหนอนเท่าไหร่แต่ก็เป็นเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าไม่เป็นเลยครับเป็นเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่ไม่ปรารถนาก็คือหญ้าค่ะหญ้านี่ก็ปลูกมีต้นหอมด้วยปลูกทุกอย่างปลูกรวมๆกันหญ้าเยอะมากค่ะเราปล่อยเขาแล้วก็ถึงเวลาเราก็เพราะว่าผักบุ้งมันอายุสั้นแล้วเราก็ทำแปลงไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสกับหญ้าเท่าไหร่โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกท่านสวัสดีค่ะ